คุดคูนะครับสุดแดนสยามครับอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับสุดแดนเลยครับนี่คือแก่งคุดคูนะครับแก่งคุดคูชื่อตามตำนานเล่าขานของพระจึงกึ้งจมูกแดงนั่นเองนะครับก็พัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับก็20ปีก่อนพัฒนาขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับก็ตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นไปค่อนข้างจะเยอะครับเป็นวิวที่สวยงามมากครับแก่งคุดคูแห่งนี้นะครับชื่อแก่งคุดคูส่วนที่แคบที่สุดนะครับส่วนที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับที่ตำนานเล่าขานกันมาก่อนหินตาจิงกึ่งนะครับแก่งคุดคูวันนี้สวยงามมากๆครับแก่งคุดคูวันนี้นะครับมาดูกันครับแก่งคุดคูนะครับแก่งคุดคูวันนี้นะครับอันนี้แม่น้ำโขงครับที่เผือเชียงคานนะครับเผือเชียงคานครับสวยสดงดงามครับแก่งคุดคูแห่งนี้นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่แคบนะครับส่วนที่แคบที่สุดครับแคบอยู่ตรงนี้นะครับพัฒนามาดูด้านล่างกันอีกนิดนะครับว่าดูมุมด้านล่างครับใกล้กับเหลือคำภาคเนาะเหลือคำภาคเหลือน้ำเที่ยวนะครับน้ำเที่ยวแก่งคู่นี้ประมาณนี้ครับเนาะเหลือน้ำเที่ยวครับแก่งคู่จุดนี้นะครับนี่น้ำเที่ยวเหลือน้ำเที่ยวก็ติดต่อให้เจ้าหน้าที่เขาได้นะครับเป็นเรือหาปลาสวยงามมากครับแก่งคุดคูแห่งนี้ครับบรรยากาศสวยงามยามเย็นๆนะครับบรรยากาศสุดโรแมนติกแก่งคุดคูแห่งนี้นะครับภาพที่สุดยอดครับสวยงามจริงๆนะครับจริงๆเลยนะครับใครผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะเที่ยวชมแก่งคุดคูแห่งนี้กันได้นะครับแก่งคุดคูแห่งนี้สวยจริงๆครับวิวตรงนี้ครับวิวตรงนี้อันนี้คือแม่น้ำโขงนะนั่นทิศเหนือนะครับนั่นทิศเหนือนะครับแก่งคุดคูแห่งนี้นะครับงามมากครับแก่งคุดคูครับด้านโน้นก็รถก็สามารถเข้าไปจอดได้นะครับเนาะนี่คือแก่งคุดคูครับแก่งคุดคูเห็นครับเนาะประมาณนี้นะครับความงดงามของแก่งคุดคูในวันนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็คลิปพากันเยี่ยมชมแก่งคุดคูของพนาชาแนลก็คงมีอะไรดีเท่านี้นะครับผม